วันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวตลาดอาหารทะเลสดๆราคาถูกแบบไม่น่าเชื่อนะทุกคนไปค่ะสดเยอะมากแล้วก็หลากหลายมากจริงๆมีทั้งปลาสำลีที่หายากนะคะปลาสากปลาเก๋าต่างๆปลากระพงแดงเยอะมากจริงค่ะทั้งกุ้งทั้งหมึกสดๆขึ้นมาจากชาวบ้านเลยปลาทู60 บาท40 บาทก็มีใหญ่มากโลละ80นะคะโลละ250เท่านั้นเองนะคะปูเป็นนะกุ้งทะเลโลละ120ตัวใหญ่ๆเลยนะไข่หมึกกระดองค่ะที่เขาเสียบย่างกันตัวละ20เบาๆเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยโลละ80 60เท่านั้นเอง180โอ้ก่อนจะเดินทางไปด้วยกันกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเราไปเที่ยวกันค่ะถ้าใครจะลงเส้นใต้นะคะ แนะนำให้ไปตลาดนี้ค่ะตลาดเช้าวัดต้นสนค่ะที่นี่อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเป็นตลาดชาวบ้านที่ชาวบ้านเอาของสดจากทะเลมาขายถูกมากเลยนะคะมาจากเรือชาวประมงสดทุกวันเลยนะคะ60 บาท40 บาทก็มีโอ้ถูกมากเลยปลาทูวันนี้ปลาใสๆเลยนะคะสดๆเพิ่งมาใหม่ๆเลยแข้งไก่โลละ40 บาทปลาสดๆเพียบเลยนะคะหูดูทะเลใหญ่มากอย่างนี้โลอะไรคะปะ220นะคะเพราะตอนนี้ปลาสำลีหายากตามตลาดนี่โลละ180อ๋อนี่มีตลอดนะมีหลายไซส์ด้วยถ้าตัวใหญ่จะโล240พี่เหลือ180ทั้งหมดค่ะถ้าตัวใหญ่จะ240นะคะไซส์นี้180นะโอ้โหของเยอะแยะไปหมดร้านปลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนบอกว่าของจะมาลงเพิ่มด้วยนะหมึกกระทองตัวใหญ่ๆโลละ160นี่ตัวขนาดนี้ปลากระพงโลละ100ตาใสๆเลยอินทรีโลเท่าไหร่คะ180โอ้มีบริการหั่นทอดน้ำปลาด้วยนะคะอินทรีโล180เท่านั้นโหมีปลากระบอกปลาใบปอโลละ60ไซส์นี้นะอันนี้กุเลาโลละ70นะคะมีอีคุดด้วยเหรอป้าคุดขายยังไงคะมีคุด80แต่มีตัวเดียวนะหายากจริงแล้วก็บอกอะคะกระบอก130นะอันนี้เรียกว่าหอยอะไรล่ะคะทำไมหน้ามันไม่เหมือนหอยหวานที่เคยเจอหอยหวานทะเลโลเท่าไหร่ล่ะคะโลละ70 บาทหอยหวานอร่อยมากแล้วหอยแครงล่ะคะสดเดินเลย180นะหอยแมงผู้โลอะไรคะโลละ40ตัวใหญ่ๆเลยนะนี่ตัวเบลเลอร์เลยแต่คัสไซส์นะคะหอยแมงผู้สวยๆถุงละ50เท่านั้นนะคะที่นี่ลูกค้าถ้าถุงใหญ่จะถุงละ100เนาะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะอย่างนี้ขายยังไงคะถุงละ50เท่านั้นอ๋ออันนี้ถุงละ100นะเต็มถุงไข่หมึกกระดองค่ะอ๋อที่เขาเสียบย่างกันแบบนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะ250เองได้ต้องเยอะแยะเลยนะโอ้สวยๆเลยอย่างนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะโลละ80 บาทโลละ80อุ้ยไม่เคยเจอหมึกโลละ80ถูกมากหมึกกระตอยนะคะแล้วถ้าไซส์นี้120นะคะสดๆสวยๆเลยมีอันเดียวหมึกไข่แน่นๆเลยนะคะไข่แน่นๆเลยร้านเขา120เท่านั้นปลาหมึกสายโลละ140เท่านั้นนะก้างแก้วตัวใหญ่ๆเลยนะคะโลละ50กุ้งทะเลโลละ220นี่สวยๆหากินยากนะตัวเหลืองๆเลยแบบนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะ250ค่ะกุ้งไซส์นี้ใหญ่มากในกรุงเทพขาย305นะ
มีกุ้งหลายไซส์หลายราคานะคะ ไม่แพงเลย เอาอะไรจ๊ะเอาไหมจ๊ะ กุ้งสด ไหนดีจ๊ะๆ ปูก็มีนะคะ ปูละ250เท่านั้นเองนะคะ ปูเป็นนะ อันนี้ไข่เหมือนกันหมดเหรอ อันนี้ไม่ไข่ค่ะพี่ อ๋อ อันนี้ไม่ไข่250 อันนี้ไข่จ้ะ ปูไข่500 ปูไม่ไข่สอง อ๋อวิก็ตัวใหญ่อยู่นะ ไซส์นี้นะ250 ถูกมากเลยโหปูใหญ่มากทุกคน โลละ400 ตัวใหญ่มาก ตัวเล็ก250 ปูเป็นๆนะที่นี่ปูถูกมาก ปูม้าก็จะเป็นปูม้าตายนะคะอย่างนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะ โลละ120 ตัวใหญ่ๆเลยนะ นิ่มเหรอ อ๋อ ปูลอกคาบมีไข่ยังไงล่ะคะ โลละ550จ้ะ โลละ550 เหมือนกันไหมคะสองแบบ เหมือนกันค่ะ โลละ100เท่านั้นปลากระพงทะเลนะคะ ตัวสวยๆ นี่ปลาตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ก็มี ตัวละ20เบาๆโอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย หรือถ้าตัวไซส์นี้โลละ90 บาท ตัวละ80 โลละ130ปงสดๆ โลละ120เท่านั้น ไซส์กำลังกินเลยนะคะ แล้วก็รับทำให้ฟรีด้วยที่นี่ปลาสากนี่โลเท่าไหร่ล่ะคะ หางเหลือง100หางดำด้านนั้น80จ้ะ หางเหลือง100นี่หางดำ80เท่านั้นนะ แป๊บนะของยอด ถ้าเก่านี้โลเท่าไหร่คะ อันนี้80 80เองปลาเก่าแบบนี้นะคะ โลละ80 60โอ้ปลาสำลี120เหรอคะเอาไซส์เล็ก120เท่านั้น ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นประมาณ200นะคะไซส์นี้โลเท่าไหร่คะป้าโลละ80โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยตัวใหญ่ก็มีเม็ดดำตัวโลละ130เห็ดโคน120โลเท่าไหร่บ้างล่ะคะโลละ100กระพงแดงโลละ100 120 บาทครับปลาเก๋า อันนี้120 ครับ อันนี้โลละ 190 190ปลาเก๋ากระพงดำ80ถูกมาก แล้วก็ตาเดียว อันนี้โลละ100 โลละ100โอ้ไข่ปลาสดๆนะคะ อย่างนี้โลเท่าไหร่อ่ะ อันนั้น1,200ค่ะ เราโลละ1,200 ช่วงนี้200ไป สวยๆพายุเข้าก็จะราคาแพงนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะของนอกจากของสดแล้วนะคะ ก็ยังมีของทะเลแห้งขายด้วยทั้งปลาอินทรีต่างๆขายตั้งแต่กี่โมงเหรอคะ ขายตั้งร้านตั้งแต่ตี5แต่ของจะเยอะช่วง6 โมงครึ่งค่ะ ถึงกี่โมงอ่ะ ถึงประมาณ8 โมงครึ่งค่ะ 8 โมงครึ่งโอ้บิดขายทุกวันเลยใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคปลาสดๆนะคะ ของทะเลสดๆเยอะมากๆเลยตลาดนี้ต้องมาเช้าๆนะคะ ของทะเลสดๆราคาถูกจริงๆนะคะ ไปเที่ยวหัวหินหรือชะอำนะคะ แวะมาได้เลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ